ธรรมะเรียนไม่ได้นะด้วยการนั่งคิดเอานะแล้วก็เรียนไม่ได้ด้วยการนั่งเพ่งเอาต้องรู้สึกเห็นสภาวะให้ได้สภาวะของรูปธรรมของนามธรรมในความเป็นจริงตัวรูปธรรมก็ดูยากนะวิธีดูมันดูได้สองแบบอันหนึ่งดูตามนัยยะของพระสูตรอันนี้เราจะดูได้ดีให้จิตเราทรงฌานจริงๆอีกอันหนึ่งมองตามนัยยะของอภิธรรมแยกเป็นตัวธาตุจริงๆเลยนะตัวนั้นดูยากกำลังสมาธิไม่พอก็ได้แค่คิดเอางั้นการจะดูกายได้ดีนะสมาธิต้องแข็งแรงพอนะส่วนในอย่างที่หลวงพ่อมาสอนเนี่ยเป็นการประยุกต์ให้มาดูจิตเพียงแต่อาศัยกายเป็นเครื่องรู้เครื่องอยู่แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงของจิตไปการดูจิตนั้นไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิระดับลึกซึ้งแบบนิ่งแน่วอะไรเงี้ยไม่จำเป็นมีสมาธิเป็นขณะไปบางทีจิตก็รวมลงมาอาจจะไม่ถึงระดับฌานมันถึงระดับอุปจาระจิตได้พักเล็กน้อยแล้วก็ออกมาที่อุปจาระมาเจริญปัญญาต่อเป็นการดูกายถ้าจะดูให้ดีเต็มหลักสูตรจริงๆนะเหมาะกับคนทรงฌานดูกายแบบพระสูตรก็ดูแยกกายเป็นส่วนๆผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแยกตามอาการ32อะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้ถ้าจิตมีกำลังทรงสมาธิเข้มแข็งพอเวลาเราไปดูผมนะผมมันจะสลายตัวเลยก็เห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะหนังศีรษะก็สลายตัวเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกแล้วหัวขาดหายไปเลยดูลงในร่างกายนะเนื้อหนังเอ็นกระดูกเลยเนี่ยรอบหายไปหมดเหลือกระดูกเป็นแกนอยู่ดูลงไปมันก็ระเบิดเลยนะนั้นต้องใช้กำลังสมาธิถ้าเราไม่ได้อัปปนาสมาธิอย่างมากก็หลอนเอาอย่างระดับอุปจาระเราไปดูนะเกิดนิมิตมันไม่ได้รู้แจ้งเห็นจริงแบบสลายลงไปได้จริงๆถ้าดูในอภิธรรมในยะของอภิธรรมอย่างในผมเส้นเดียวเนี้ยมีทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่ยิ่งยากหนักเข้าไปใหญ่ในผมเส้นเดียวนะมีธาตุดินในส่วนที่เราสัมผัสแต่ต้องด้วยร่างกายเรานะมันแข็งนะมันเป็นธาตุดินมันมีโพรงนะมีโพรงอยู่ข้างในเป็นอากาศธาตุนะอากาศธาตุก็ห่อหุ้มมันอยู่อีกชั้นหนึ่งเส้นผมมันก็มีอุณหภูมินั่นก็ธาตุไฟแล้วเส้นผมนะที่มันยืดต่อกันเป็นเส้นได้นะมันมีแรงดึงดูดระหว่างเซลล์ของมันอันนั้นคือธาตุน้ำเนี่ยถ้าเรียนอย่างอภิธรรมนะภาวนาไม่ได้จริงเท่าไหร่หรอกเพราะมัวแต่วุ่นวายมากเกินไปถ้าเราอยากแตกฉานเราก็เรียนแบบอภิธรรมถ้าอยากพ้นทุกข์ก็เรียนแบบพระสูตรผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกดูไปแต่ละส่วนไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้นานนะต้องแตกสลายถูกบีบคั้นให้แตกสลายเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้อย่างเราดูผมเนี่ยพิจารณาลงไปสั่งได้ไหมสั่งไม่ได้สั่งว่าทรงเนี้ยสวยแล้วอย่างอกออกมาอีกนะเอาแค่เนี้ยสั่งไม่ได้อย่างอกนะสั่งไม่ได้อย่าร่วงนะก็สั่งไม่ได้ดูลงไปทีละส่วนนะเห็นความไม่สวยไม่งามผมนะสกปรกนะ
ไม่สวยไม่งามอย่างเวลาเราไปกินอาหารนะมีผมติดมาในจานข้าวอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากกินแล้วคลื่นไส้นะมันไม่สวยไม่งามมันสกปรกมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันทนอยู่ตลอดไปไม่ได้เดี๋ยวมันก็หลุดไปร่วงไปมันบังคับไม่ได้นี่แค่ดูผมนะดูลงเป็นความไม่สวยไม่งามเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสภาวะสี่อย่างนะไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีสี่อย่างเรียกว่าสัญญาที่ถูกต้องนี่โดยทั่วไปนะเรามีสัญญาที่ผิดเรียกสัญญาวิปลาสเราเห็นของที่มันไม่สวยไม่งามว่ามันสวยไม่งามอย่างร่างกายเห็นผู้หญิงสักคนโอ้มันสวยอย่างเลยดูสะอาดหมดจดผิวพรรณผ่องใสแหมออร่าดีอะไรเงี้ยดูยังไม่ลึกพอถ้าไปดูนานๆจะเห็นนะเดี๋ยวก็เหงื่อออกแล้วไม่สวยไม่งามจริงหรอกนะโสโครกนะแล้วก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตางั้นเวลาเราดูกายนะเรามีการหมายรู้ลงไปสี่อย่างเนี้ยเป็นปฏิกูลอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใจมันก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือนะแต่เวลาเราดูจิตใจดูนามธรรมเนี่ยมันไม่มีปฏิกูลอสุภะนะมันเน่าไม่เป็นนะจิตมันตายมันก็หายวับไปเลยนะอย่างพวกเทวดาเขาไม่มีการจัดงานศพนะเพราะร่างกายเขาเนี่ยเกิดจากจิตพอจิตดับนะร่างกายนั้นก็ดับหายไปด้วยก็เลยไม่ต้องมีการทำพิธีเผาศพอะไรไม่มีงั้นเวลาเราดูนามธรรมนะเราหมายรู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่เราไม่มีปฏิกูลอสุภะให้ดูหรอกเพราะฉะนั้นปฏิกูลอสุภะนะก็เลยไม่ใช่สามัญลักษณะเป็นลักษณะอยู่เฉพาะกับรูปธรรมอย่างเงี้ยในนามธรรมไม่มีแต่สิ่งที่เป็นสามัญลักษณะมีทั้งในรูปธรรมทั้งนามธรรมก็คือไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตางั้นถ้าพูดย่อๆเขาบอกว่าต้องดูไตรลักษณ์ดูปฏิกูลอสุภะถ้าดูกายนะมันก็วางได้เหมือนกันนะก็วางแต่ถ้ามันยังไม่ได้ล้างอากามอาสวะนะมันวางแล้วเดี๋ยวมันก็หยิบใหม่หรืออย่างเราดูจิตทีเราก็วางจิตลงไปแต่ถ้ายังไม่ล้างอวิชชาสวะไม่ล้างภวาสวะเดี๋ยวมันก็หยิบขึ้นมาใหม่งั้นเวลาปฏิบัตินะการที่เราจะละกิเลสมันมีหลายระดับอันหนึ่งละชั่วคราวอันหนึ่งละถาวรถ้าละด้วยอริยมรรคเนี่ยถึงจะละถาวรถ้าละด้วยอย่างอื่นนะมันละชั่วคราวอย่างเราพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะเนี่ยกามราคะก็ดับมันดับชั่วคราวเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เพราะเชื้อของกามคือกามาสวะยังอยู่แต่ถ้าเราล้างด้วยอริยมรรคเนี่ยมันตายแล้วตายเลยไม่กลับมาอีกแล้วอย่างเราสามารถล้างอวิชชาสวะได้รู้แจ้งแทงตลอดนะว่าจิตนี่คือตัวทุกข์จิตเป็นตัวทุกข์ขันธ์ห้าที่เป็นผลผลิตของจิตก็เป็นตัวทุกข์ธรรมชาติที่แวดล้อมขันธ์ห้าอยู่ก็เป็นตัวทุกข์แต่ถ้าเห็นตัดตรงรวบยอดเข้ามาว่าจิตมันคือตัวทุกข์ได้ล้างอวิชชาสวะไปแล้วล้างอวิชชาได้เราไม่ต้องคอยระวังรักษาจิตอีกต่อไปแล้วนะยังไงจิตมันก็ไม่เข้าไปหยิบฉวยจิตยังไงจิตมันก็ไม่ไปสร้างภพเนี่ยถ้าล้างด้วยอริยมรรคนั้นล้างเด็ดขาดถ้าล้างด้วยวิธีอื่นล้างด้วยสมถะอะไรเงี้ยก็ล้างชั่วคราวเดี๋ยวก็มาใหม่อย่างบางทีเราภาวนานะเราก็เห็นจิตมันวางจิตลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกอันนี้มันยังไม่ได้ล้างด้วยมรรคล้างด้วยมรรคแล้วมันวางแล้วก็วางเลยเลิกหมดภาระความเกี่ยวข้องสืบต่อกันเท่านั้นเองการภาวนาต้องเห็นสภาวะ
เห็นสภาวะไปรูปธรรมรูปธรรมดูยังไงบ้างดูรูปที่หายใจออกให้เห็นรูปที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรารูปหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรารูปยืนเดินนั่งนอนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรารูปเคลื่อนไหวรูปหยุดนิ่งก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรารูปอย่างรูปดูแยกออกไปผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยนะดูไปมีแต่ปฏิกูลมีแต่อสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่เราดูงั้นไปอย่างนี้เรียกว่าเราเห็นตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงแล้วอะไรจะเกิดจิตมันจะเบื่อไม่เห็นจะดีเลยร่างกายเนี้ยมีแต่ทุกข์มีแต่โทษนะเด็กๆอาจจะไม่รู้สึกนะแต่คนแก่นะรู้สึกง่ายเลยเพราะว่าร่างกายไม่อำนวยที่จะให้หลอกตัวเองอีกต่อไปหันซ้ายหันขวาไม่ระวังยังคอเคล็ดได้ยอกได้เดินไม่ดีขาพลิกขาแพลงได้อะไรเงี้ยจะเห็นร่างกายไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์มีแต่โทษนะแล้วก็ไม่ใช่ของสวยของงามไม่ใช่ของดีอะไรอีกต่อไปแล้วนี่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรพวกนี้มันทำให้เราประมาททำให้เราไม่เห็นทุกข์เห็นโทษนะเราเกิดความประมาทเราเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่เรียกประมาทด้วยวัยประมาทเราร่างกายเราแข็งแรงเป็นของเที่ยงเป็นของที่มีความสุขเป็นของบังคับได้อยากจะวิ่งก็วิ่งได้ลงแก่แล้วอยากวิ่งสิหัวใจวายเลยเนี่ยค่อยๆดูของจริงนะที่เรามีไปการภาวนานะเราต้องพยายามตัดตรงเข้ามาที่จิตให้ได้การที่เราหัดดูกายอะไรอย่างเงี้ยเพราะจิตเรายังไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเพียงพอที่จะตัดตรงเข้ามาที่จิตเราก็ไปดูกายก่อนกายมันเหมือนบ้านจิตเหมือนเจ้าของบ้านเราหาเจ้าของบ้านไม่เจอเราก็ไปเฝ้าหน้าบ้านไว้เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องกลับบ้านอย่างผู้ร้ายไปปล้นเข้ามาก็หนีไปตำรวจไม่ได้ไปตามที่ไหนมาซุ่มอยู่หน้าบ้านมันเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาจิตนี้นะถึงจะหนีไปเที่ยวนะถึงวันหนึ่งมันต้องกลับมาเข้ามาอยู่กับร่างกายเนี้ยงั้นการที่เราดูกายนะแล้วเราต่อไปเราจะเห็นจิตนี่บางคนจิตมีสติมีสมาธิมากพอครูบาอาจารย์ให้ตัดเข้าที่จิตเลยตอนหลวงพ่อไปหาหลวงปู่ดูลจะไปถามวิธีที่จะปฏิบัติต่อจากการนั่งสมาธิเพราะนั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กนะตั้ง22 ปีนะแล้วมันไม่มีพัฒนาการอะไรมันได้แต่สงบนะเข้าใจมันก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเฉยๆอยู่เนี่ยเป็นผู้รู้ชนิดเฉยๆรู้ไปเรื่อยๆแต่มันเดินปัญญาไม่เป็นก็เลยไปเรียนกับหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลให้หลวงพ่อดูจิตเลยเพราะท่านดูรู้ท่านรู้ว่าหลวงพ่อนั่งสมาธิมานานแล้วเพราะฉะนั้นสติมันไวพอมาหัดดูจิตนะก็เข้าใจจิตเราก็เห็นนะจิตเดี๋ยวก็สุขจิตเดี๋ยวก็ทุกข์จิตเดี๋ยวก็ดีจิตเดี๋ยวก็ร้ายจิตสุขไม่ทุกข์บังคับไม่ได้จิตทุกข์มันก็บังคับไม่ได้มันไม่เที่ยงจิตสุขก็ไม่เที่ยงบังคับไม่ได้จิตทุกข์ก็ไม่เที่ยงบังคับไม่ได้จิตดีมันก็ไม่เที่ยงบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้จิตชั่วก็ไม่เที่ยงควบคุมบังคับก็ไม่ได้เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆเห็นจิตมันเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอันนี้กำลังสมาธิเราต้องพอสติเราต้องไวพอนะเพราะจิตนั้นเป็นของว่องไวมันไวระดับไหนมันไวระดับที่พระพุทธเจ้าออกปากจิตนี้มันเที่ยวไปได้รวดเร็วมาก
ลงระดับพระพุทธเจ้ายังบอกว่าจิตมันเที่ยวได้เร็วนะระดับพวกเรานะโอ้โหมันเร็วหนีไปไหนแล้วเราหามันไม่เจอนะตามมันไม่ทันต้องค่อยๆฝึกไปอย่างหลวงพ่อฝึกที่แรกหลวงพ่อทำอานาปานสตินะอานาปานสติมันก็กายนะหายใจออกหายใจเข้าทีแรกมุ่งไปที่ความสงบต่อมาเปลี่ยนหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวเปลี่ยนมาที่ความรู้สึกตัวแต่มันไปรู้สึกอยู่เฉยๆนี่หลวงปู่ให้ดูจิตนะหลวงพ่อก็เลยจิตมันเป็นยังไงก็ตามรู้ตามเห็นมันอย่างนั้นไปเห็นนะเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ชั่วสุขมันก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวดีหรือชั่วก็ชั่วคราวอย่างถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะเวลาจิตเรามีกิเลสอย่างจิตเรามีโทสะอย่างเงี้ยอย่างหรือจิตเราเสียอกเสียใจไม่ต้องไปล่ามันหรอกไม่ต้องไปแก้มันหรอกให้มีสติรู้มันด้วยใจที่เป็นกลางยังไงมันก็เป็นไตรลักษณ์เพราะงั้นไม่มีใครหรอกนะเวลาทุกข์แล้วโอ้ทุกข์ตลอดชีวิตไม่มีหรอกบางคนลูกตายนะทุกข์มากเลยคิดว่าชีวิตนี้มืดมนนะผ่านไปหลายๆปีก็เฉยๆเพราะฉะนั้นไอ้ทุกข์มันก็ไม่เที่ยงไม่ได้ไปเกลียดมันก็สอนธรรมะเราเท่ากับสุขนะสอนไตรลักษณ์เหมือนกันเนี่ยก็ดูหลวงพ่อก็ดูมาอย่างนี้นะเห็นจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วเป็นไตรลักษณ์แล้วพอมันละเอียดขึ้นไปอีกมันก็เห็นนะจิตที่เกิดที่ตาก็ดับที่ตาจิตเกิดที่หูดับที่หูจิตเกิดที่จมูกดับที่จมูกจิตเกิดที่ลิ้นดับที่ลิ้นจิตเกิดที่กายดับที่กายจิตเกิดที่ใจก็ดับที่ใจเห็นจิตมันเกิดดับหมุนเวียนอยู่ทางทวารทั้งหกโคจรร่อนเร่ไปทางทวารทั้งหกเนี้ยในสุดก็รู้เลยมันบังคับไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานี่บางคนดูเข้ามาถึงตรงนี้ไม่ได้ดูเข้ามาเห็นจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วอะไรดูไม่รู้เรื่องเวลาจะดูนะก็อยากดูแล้วก็ไปจ้องเอาไว้พออยากดูนะจิตมันมีโลภะแล้วมันมีตัณหาแล้วจิตไปสร้างภพของนักปฏิบัติขึ้นมาไม่เป็นภพของการเพ่งจ้องนะพอไปจ้องมันก็เฉยไปหมดนะจิตเนี่ยถ้าเราขืนไปเพ่งใส่มันเงียบเลยไม่กระดุกกระดิกเหมือนตัวแย้ตัวกระต่ายอะไรมันขุดโพรงอยู่เราไปถือไม้เฝ้าอยู่ปากรูมันนะมันก็เฉยไม่ขึ้นมาให้เราดูนะเราจะดูกิเลสถ้าเราไปนั่งจ้องอย่างนี้กิเลสไม่โผล่ขึ้นมาให้เราดูหรอกนะเราต้องดูแบบคนวงนอกดูห่างๆอย่าไปจ้องใส่มันจ้องใส่มันนะไม่มีอะไรให้ดูเฉยๆนี่นักปฏิบัติพอให้ดูจิตแล้วก็ไปจ้องจิตไปเพ่งจิตก็เลยไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เฉยๆไปงั้นภาวนานะต้องค่อยๆสังเกตความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายไม่ต้องอยากเห็นไม่ต้องอยากรู้ให้ความรู้สึกเท่าไหร่มันเกิดแล้วค่อยรู้เอาอย่าไปรอดูอย่าไปจ้องดูนี่เป็นกฎของการดูจิตนะกฎข้อแรกก็คืออย่าไปดักดูอย่าไปจ้องดูอย่าไปรอดูให้ความรู้สึกทั้งหลายมันเกิดแล้วค่อยรู้เอานะแล้วเวลารู้ก็อย่าถลำลงไปจ้องไปเพ่งมันเอาเป็นเอาตายจะดูไตรลักษณ์ให้ได้นะอย่างเห็นความสุขเกิดแล้วเพ่งลงไปในความสุขใหญ่ทำไมมันไม่ดับอย่างเงี้ยทีมันไม่ดับหรอกเพราะจิตมันไม่ได้มีสติสมาธิอะไรจริงมันมีแต่โลภะมันอยากดูอย่างเงี้ยงั้นระหว่างดูนะดูแบบคนไม่มีส่วนได้เสียดูแบบคนวงนอกเห็นสภาวะมาแล้วก็ไปเหมือนเห็นอะไรผ่านหน้าบ้านเราไปเราอยู่ในบ้านสบายๆไม่ต้องวิ่งออกไปหน้าบ้านเนี่ยหลักของการดูจิตข้อที่สองข้อที่หนึ่งก็คือรอให้สภาวะมันเกิดก่อนแล้วค่อยรู้ไม่ใช่ไปจ้องไปรอดูให้สภาวะเกิดแล้วค่อยรู้เอาอันที่สองระหว่างที่รู้อย่าถลำลงไปเพ่งไปจ้องรู้เฉยๆรู้แบบคนวงนอกแบบคนไม่มีส่วนได้เสีย
ความทุกข์เกิดขึ้นนะก็ดูแบบคนมองนอกเห็นเหมือนคนอื่นทุกข์อ่ะเราไม่มีส่วนได้เสียมึงอยากทุกข์เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูรู้สึกอย่างนั้นเลยนะเนี่ยหลวงพ่อนักเลงนะเวลาภาวนานะกูไม่ยอมมึงก่อนสู้ตายนะค่อยดูนะจิตมันมีกำลังพอนะไม่เห็นไตรลักษณ์ของจิตได้นี่ถ้าเห็นไม่ได้ถ้าเห็นอันที่หนึ่งกฎของการดูจิตนะข้อที่หนึ่งให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้ว่าตอนนี้มีความรู้สึกอะไรข้อที่สองก็คือระหว่างที่ไปรู้ความรู้สึกทั้งหลายนะอย่าถลำลงไปเพ่งไปจ้องดูแบบคนวงนอกนะกฎข้อที่สามก็คือถ้าดูแล้วเกิดยินดีให้รู้ทันเกิดยินร้ายให้รู้ทันจิตเราจะเป็นกลางและต้องรู้ด้วยความเป็นกลางกฎข้อที่สามก็คือรู้แล้วไม่แทรกแซงรู้แล้วเป็นกลางถ้าเราทำสามข้อได้เนี่ยเราจะดูจิตตัวเองออกนะเจริญปัญญาได้ถ้าไม่งั้นเราจะไปเพ่งจิตนิ่งๆจะได้สมถะเวลาเราดูจิตนะมันมีทั้งสมถะทั้งวิปัสสนานะบางคนเข้าใจผิดเห็นหลวงพ่อพูดว่าดูจิตนึกว่าจะเป็นวิปัสสนาเสมอไปไม่เป็นหรอกนะส่วนใหญ่จะเป็นสมถะด้วยซ้ำไปอย่างความสุขเกิดเราไปดูที่ความสุขไหมจิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวคือจิตรู้ความสุขอันนี้สมถะนะหรือเราเดินปัญญานะเห็นความสุขเกิดแล้วดับความทุกข์เกิดแล้วดับกุศลอกุศลทุกอย่างเกิดแล้วดับเห็นอยู่แป๊บหนึ่งจิตก็รวมเข้ามามันรวมของมันเองนะมันจะหยุดการเดินปัญญาของมันเองแล้วว่าไปลงไปนิ่งๆว่างๆอยู่นะตรงนั้นน่ะจิตพลิกจากการทำวิปัสสนามาเป็นสมถะแล้วนะมันพลิกกลับข้างมาแล้วถ้าเราไม่ละเอียดพอเราก็คิดว่าดูจิตเนี่ยเป็นวิปัสสนาตลอดไม่มีหรอกวิปัสสนาตลอดเวลานะจิตจะพลิกเข้ามาทำสมถะเป็นระยะไปนะเนี่ยค่อยสังเกตค่อยรู้ค่อยดูนะนี่ถ้าดูไม่ออกดูกายไว้กายเป็นบ้านของจิตบอกแล้วหาเจ้าของบ้านไม่เจอมาเฝ้าบ้านมันไว้เดี๋ยวก็เจอเจ้าของมันต้องกลับมาจนได้รู้สึกในร่างกายไปนะร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกอย่างนี้ก็ได้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกอย่างนี้ก็ได้ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกแค่นี้ก็ได้นะเนี่ยค่อยดูไปหรือแยกนะรวมจิตให้ทรงสมาธินะแนบแน่นขึ้นมาแล้วถอยออกจากสมาธิมาพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังพิจารณาลงไปทีแรกก็ช่วยมันคิดว่าผมมันไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาขนเล็บฟันหนังไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทีแรกมันช่วยมันคิดหน่อยทำไมต้องช่วยมันคิดเพราะเวลาที่เราจะพิจารณาแบบนี้จิตต้องทรงฌานจริงๆนะจิตถึงจะมีกำลังแยกผมออกไปจนผมสลายได้นะลำพังจิตอยู่ในอุปจาระในคณิกะอย่างนี้จะดูจนมันสลายตัวหรือไฟไหม้เผาไหม้ไปหมดหรือมันระเบิดไปหมดเลยนะมันไม่เป็นหรอกนะงั้นถ้าจะดูแบบแยกชิ้นส่วนอะไรเนี่ยนะต้องใช้กำลังสมาธิสูงมากนะแล้วก็เข้าสมาธิไปนะออกจากสมาธิแล้วก็พิจารณาช่วยมันคิดทำไมต้องช่วยมันคิดเพราะขณะที่จิตเข้าสมาธินะตอนออกมานะจิตมันติดความสุขความสงบมันไม่ยอมเดินปัญญาการที่เราช่วยมันคิดพิจารณาเป็นการกระตุ้นให้จิตเดินปัญญานี่ถ้าจิตมันชำนาญในการเดินปัญญานะพอจิตมันถอยออกจากอัปปนาสมาธิมันเดินปัญญาของมันเองเลยหรือถ้าเราชำนิชำนาญนะในกรรมฐานจริงๆนะโดยเฉพาะถ้าเราชำนาญเรื่องการดูจิตนะเราสามารถไปทำวิปัสสนาในฌานได้นะคนจะไปทำวิปัสสนาไปเจริญปัญญาในฌานนะเราจะดูนามธรรมนะเราจะดูนามธรรมปีติเกิดแล้วปีติดับสุขเกิดสุขดับวิตกวิจารเกิดวิสุขวิจารดับอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยดูนะถ้าเราไม่ชำนาญในฌานไม่ชำนาญในการดูจิตนะการเดินปัญญาในฌานเนี้ยทำยากมากยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงนะแต่ถ้า
เราไม่ชำนาญดูจิตเราจะดูกายเงี้ยเราเข้าฌานไปออกจากฌานแล้วคิดพิจารณาร่างกายไปนี่พอต่อไปนะจิตมันชำนาญในการมองกายเป็นไตรลักษณ์หรือเป็นอสุภะถ้าจิตมันชำนาญแล้วเนี่ยต่อไปจิตมันดูได้เองตรงนั้นแหละเราขึ้นวิปัสสนาจริงๆแล้วจิตมันดูไตรลักษณ์ได้เองโดยที่เราไม่ต้องน้อมให้ดูแล้วเวลาที่มันเกิดสภาวะนะมันเดินปัญญาเนี่ยบางทีเดินอยู่เนี่ยไม่ได้เจตนาจะเดินปัญญานะมันเดินปัญญาได้เองนะอย่างคราวหนึ่งหลวงพ่อเข้าไปวัดป่าสารวันจะไปกราบหลวงพ่อพุธนี้เดินตัดมันก็ไม่เชิงเป็นทุ่งนะเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรตัดไปเข้าข้างหลังวัดพอเข้าไปทางข้างหลังวัดนะมันทางเข้าวัดเนี่ยเต็มไปด้วยขี้หมาเต็มไปหมดเลยสงสัยว่าหมาทั้งหมู่บ้านนะเอาตรงทางเข้าวัดเป็นส้วมสาธารณะมาปล่อยไว้เต็มเลยเวลาเดินเนี่ยต้องระมัดระวังนะไม่ให้เหยียบมันเดินไปแล้วก็หลบไปนะไปเจอกองหนึ่งพิเศษมากเลยเปียกนะแมงวันหัวเขียวตอมแล้วก็บินขึ้นมาพอเราเข้าใกล้ก็บินมาใส่เราอีกนะใจมันขยักขยงนะกลิ่นก็แรงสีสันก็เขียวเหลืองนะดูไม่ได้เลยสีก็ไม่ดีกลิ่นก็ไม่ดีรสดีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ชิมนะเนี่ยเห็นแล้วมันขยักขยงพอจิตมันขยักขยงนะจิตมันรวมเพิ่มเข้ามานะแล้วสติเนี่ยมันหยั่งลงไปในกองขี้หมาแล้วมันเข้าไปแยกธาตุขี้หมานะธาตุลมส่วนลมนะระเหยออกไปนะธาตุน้ำระเหยออกไปนะธาตุไฟมันอุ่นๆนะทีแรกดูไปปุ๊บมันกลายเป็นอุณหภูมิปกติเรียกอุณหภูมิห้องนะนี่อุณหภูมิถนนนะแล้วมันเหลือแต่ขี้หมาแห้งๆเป็นธาตุดินแห้งๆอยู่งั้นนะเนี่ยจิตมันโดดเข้าไปเดินปัญญานะไม่ได้เจตนานะเวลาที่จิตมันเดินปัญญาจริงๆเราไม่ได้เจตนาเลยนะเห็นขี้หมาแล้วขยักขยงเท่านั้นจิตมันโดดผางเข้าไปแยกขี้หมาออกไปเป็นธาตุสี่ธาตุสี่ธาตุดินเป็นของสกปรกไหมธาตุดินก็คือธาตุดินร่างกายเราก็คือธาตุดินธาตุน้ำสกปรกหรือเปล่าธาตุน้ำมันก็เป็นธาตุน้ำในร่างกายเราก็เป็นธาตุน้ำมีธาตุน้ำธาตุลมมันก็ไม่ได้สกปรกธาตุไฟมันก็ไม่ได้สกปรกธาตุมันก็สักแต่ว่าเป็นธาตุเท่านั้นเองพอสติปัญญามันเข้าไปแยกขี้หมาวุบออกไปอย่างนี้นะกลายเป็นธาตุจิตที่ขยักขยงนะดับทันทีเลยนะจิตเข้าสู่ความเป็นกลางนะจิตรวมก็เดินเข้าไปหาหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธเจอหน้าหลวงพ่อท่านก็ถามไงนักปฏิบัติเป็นยังไงก็เล่าให้ถวายท่านนะดูขี้หมาท่านบอกเนี่ยนักปฏิบัติมันต้องอย่างนี้นะเราทำได้ไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในห้องกรรมฐานแล้วถึงจะทำได้นะฝึกไว้ให้ชำนิชำนาญนะจิตเรามีสมาธิมีสติพอนะดูเข้าไปเนี่ยมันแยกธาตุเลยนะแต่ถ้ากำลังสมาธิเราไม่พอนะดูขี้หมามันก็เป็นขี้หมาอยู่งั้นนะนี่เราก็ดูของที่ดูง่ายหน่อยดูลงไปซื่อๆอันนี้เป็นการแบบคนที่ไม่ได้ฌานนะรู้สึกลงไปร่างกายที่นั่งอยู่อย่างตอนนี้พวกเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกไหมร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันของถูกรู้รู้สึกไหมร่างกายที่นั่งเนี่ยมันถูกรู้ร่างกายที่ขยับเนี่ยมันถูกรู้ไม่ต้องไปเกรงนะไม่ต้องจ้องขยับแล้วนะไม่ได้เรื่องอย่างนั้นไม่ได้เรื่องร่างกายที่หายใจออกก็ถูกรู้ร่างกายที่หายใจเข้าก็ถูกรู้อันนี้เป็นการจะก้าวไปสู่การรู้ทันจิตตัวเองได้นะร่างกายมันถูกรู้ใครเป็นคนรู้จิตเป็นคนรู้นะร่างกายหายใจถูกรู้จิตเป็นคนรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนถูกรู้จิตเป็นคนรู้นะร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งจิตเป็นคนรู้ค่อยๆฝึกไปแล้วเราจะสามารถแยกได้ว่าก
กายกับจิตเนี่ยคนละอันกันนะพอเราแยกกายกับจิตเป็นคนละอันกันได้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มเดินปัญญาต่อได้แล้วเราจะเห็นว่าร่างกายเป็นไตรลักษณ์ร่างกายไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเป็นของถูกรู้ถูกดูนี่เป็นอนัตตาอยู่นะร่างกายที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็ไม่เที่ยงร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งก็ไม่เที่ยงนี่เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายได้เนี่ยเราไม่ได้ฌานนะเราดูกายด้วยวิธีนี้ดูให้เห็นว่ากายมันเป็นของถูกรู้แล้วเราจะแยกกายกับจิตออกจากกันได้แยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์ได้นะเราก็จะเจริญปัญญาต่อได้โดยที่เรายังไม่ได้ฌานนี่ถ้าเราไม่ได้ฌานแล้วเราดูไปด้วยร่างกายมันถูกรู้จิตเป็นคนรู้ร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาต่อไปเราก็จะเห็นนะจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตเดี๋ยวก็รู้กายเดี๋ยวก็หนีไปคิดเรื่องอื่นเดี๋ยวก็รู้กายเดี๋ยวก็ไปดูเรื่องอื่นนะเนี่ยจิตมันวิ่งไปวิ่งมาเราก็จะเห็นจิตมันบางทีก็มีความสุขบางทีมันก็มีความทุกข์บางทีก็เป็นกุศลบางทีก็เป็นอกุศลเนี่ยเราอาศัยการดูกายในเบื้องต้นนะแล้วพอแยกกายกับจิตออกจากกันได้แล้วเราจะดูจิตได้นะอันนี้เป็นวิธีทริคนิดหนึ่งนะแต่ว่าหลวงปู่มั่นก็สอนรู้กายเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นจิตนี่ท่านก็สอนเหมือนกันไม่ใช่หลวงพ่ออุตริคิดวิธีนี้เองหรอกหลวงพ่อไม่ใช่คนเก่งนะพูดมาหลายทีแล้วหลวงพ่อนะเป็นคนธรรมดาระดับกลางๆไม่ถึงกับโง่หรอกนะแต่ว่าระดับกลางๆเท่านั้นแหละแต่อาศัยอดทนครูบาอาจารย์สอนนะอดทนทำแล้วทำอีกไม่เลิกหรอกนะอาศัยสิ่งเหล่านี้นะฝ่าความยากลำบากทุกอย่างมาด้วยความอดทนนะเราไม่ใช่อัจฉริยะที่ฟ้าประทานพระพุทธเจ้าไม่ได้มอบหมายให้เรามาเกิดนะเรามาเกิดเพราะอวิชชาจำไว้เลยนะเรามาเกิดเพราะอวิชชาไม่ใช่เพราะใครมอบหมายเราทั้งสิ้นถ้าไม่มีอวิชชาไม่เกิดหรอกนะเนี่ยเพราะงั้นเราดูจิตนะเราดูกายนะแล้วก็เราจะได้เห็นจิตนะนี่เป็นวิธีทริคนิดหนึ่งนะสำหรับคนซึ่งไม่ได้ฌานแล้วไปดูจิตแล้วพอจิตหมดแรงดูจิตไม่รู้เรื่องเนี่ยมาดูกายกายยืนเดินนั่งนอนกายหายใจออกกายหายใจเข้ากายเคลื่อนไหวกายหยุดนิ่งดูไปแล้วเห็นว่าร่างกายมันของถูกรู้จิตเป็นคนรู้เนี่ยมันจะกลับเข้ามาที่จิตได้ดูอย่างนี้นี่ถ้าวันไหนดูจิตก็ไม่ได้ดูกายก็ไม่รู้เรื่องฟุ้งแหลกลานเลยทำสมถะต้องทำสมถะวิธีทำสมถะก็คือน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วให้เกิดกิเลสอย่างเล่นไพ่แล้วมีความสุขนะบอกเล่นไพ่แล้วมีสมาธิมีไหมมีสมาธิออกนอกเราต้องเอากรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเป็นอารมณ์กรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่ไม่ยั่วให้เราเกิดกิเลสนะอย่างบางคนบอกว่าผมใช้อารมณ์อันเดียวนั่งเฝ้าจอตลอดเวลานะดูหุ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยผมได้ปฏิบัติไหมบอกไม่ได้ปฏิบัติหรอกพอหุ้นของตัวเองขึ้นเนี่ยมั้ยใจก็ฟูหุ้นของตัวเองตกใจก็แฟบวันก็ฟูแฟบอยู่นั่นนะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนะอันนั้นมันยั่วกิเลสเกินไปเดี๋ยวราคะก็เกิดดีใจเดี๋ยวโทสะเกิดนะเสียใจอะไรเงี้ยไม่ได้เรื่องเพราะฉะนั้นต้องเลือกอารมณ์กรรมฐานที่มันไม่ยั่วให้เราเกิดกิเลสนะในการทำสมถะเนี่ยเราชอบกรรมฐานอะไรใช้กรรมฐานนั้นสมถะกรรมฐานนะจะใช้เรื่องที่คิดก็ได้นะจะใช้รูปธรรมก็ได้ใช้นามธรรมก็ได้แล้วถ้าเป็นพระอริยบุคคลใช้นิพพานทำสมถะก็ได้นิพพานเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะนิพพานเอาไปทำสมถะได้นะอย่างสมมติว่าจิตใจเราฟุ้งซ่านมากบางทีเราฟุ้งเนี่ยเราจะไปบอกมันว่าอย่าคิดมันไม่ยอมนะจิตมันจะคิดนะถ้าจิตมันคิดแล้วทำไงให้มันคิดเลยแต่กำหนดหัวข้อให้มันคิดว่าเองอยากคิดข้าไม่ห้ามเองหรอกนะแต่เองคิดธรรมะหัวข้อนี้ดูหลวงพ่อก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันนะบางทีเราก็ทำสมาธิ
ให้จิตมีกำลังมีความรู้ตื่นมีความเบิกบานขึ้นมาโดยการพิจารณาธรรมะยกหัวข้อธรรมบางอย่างขึ้นมาแล้วก็พิจารณาไปแล้วใจมันเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมานะจิตมีปีติมีปัสสัทธิความสงบระงับมีสมาธิตั้งมั่นมีอุเบกขาขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาศัยการพิจารณาธรรมะนะก็เกิดสมาธิได้คิดพิจารณานี่แหละก็เกิดสมาธิได้ยิ่งถ้าเรามีสติไปพิจารณาธรรมะนะอันนั้นยิ่งวิเศษเลยมีสติเข้าไปพิจารณารูปธรรมมีสติเข้าไปแยกแยะพิจารณานามธรรมอันนี้ไม่ต้องฝืนทำนะถ้าฝืนทำฟุ้งซ่านค่อยๆหัดเนี่ยนะแล้วมันมีความสุขมีความชอบอกชอบใจนะมันติดในรสชาติของการเจริญปัญญานะอย่างนี้ก็มีนะหลวงพ่อเมื่อก่อนนะชอบนักเลยเจริญปัญญานะพิจารณาธรรมะหัวข้อนี้หัวข้อนี้นะแล้วใจนะมันมีความสุขมันมีความเบิกบานมันมีสมาธิขึ้นมาจิตกำลังฟุ้งซ่านเรื่องโลกอะไรเนี่ยทำงานมาหัวหมุนติ้วๆนะคิดถึงธรรมะอะไรสักเรื่องหนึ่งจิตก็เบิกบานขึ้นมาได้ในโพชฌงค์ 7เห็นไหมมีสติพิจารณารูปธรรมนามธรรมพิจารณาแล้วใจมันมีความสุขนะใจมันชอบมันจะเกิดขยันมันมีฉันทะที่จะพิจารณาวิริยะก็เกิดขึ้นปีติก็เกิดขึ้นปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาก็เกิดขึ้นจิตได้เดินไปในหลักของโพชฌงค์หรือบางทีก็พิจารณาอย่างอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพิจารณาอันนี้เล่าเล่นๆนะไม่ต้องไปทำตามนะทำตามเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ศรัทธาเนี่ยนะต้องมั่นคงเหนียวแน่นศรัทธาพลุโผล่ไม่ดีศรัทธาแล้วต้องต่อเนื่องยาวนานนะวิริยะก็ต้องอดทนต่อเนื่องยาวนานนะมั่นคงไม่คลอนแคลนสติกับปัญญาเนี่ยต้องว่องไวไม่ใช่ต่อเนื่องยาวนานซื่อบื้อนิ่งๆอยู่นะไม่ได้ส่วนสมาธิเนี่ยนะมีทั้งแบบที่ให้นิ่งๆกับแบบที่ว่องไวนะเนี่ยพิจารณาธรรมะไปสนุกนะจิตก็แหมเบิกบานมีปีติมีปัสสัทธิเราไม่ได้พิจารณาเองเราไม่มีความเบิกบานขึ้นมาหรอกแต่ไม่แนะนำวิธีนี้นะวิธีนี้เสี่ยงเกินไปเราใช้วิธีที่ปลอดภัยหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกยืนเดินนั่งนอนรู้สึกเคลื่อนไหวอยู่นิ่งรู้สึกอันนี้ปลอดภัยกว่าถ้าเห็นร่างกายเป็นของถูกรู้จิตเป็นคนรู้เดี๋ยวจิตมันมีแรงนะมันก็เห็นร่างกายเป็นไตรลักษณ์ต่อไปมันก็เห็นจิตเป็นไตรลักษณ์อันนี้ง่ายปลอดภัยหน่อยถ้าเล่นอย่างที่หลวงพ่อเล่าเนี่ยเสี่ยงนะเสี่ยงหลวงพ่อยังเคยพลาดเลยเนี่ยเล่าแต่เรื่องโง่ๆของตัวเองนะไม่ได้กูเก่งเลยพอพิจารณาธรรมะนะจิตมันรู้ตื่นเบิกบานมีความสุขนะยิ่งพิจารณาอุตรุดเลยนะธรรมะแต่ละข้อแต่ละหมวดนะพิจารณาแล้วมันแตกฉานยิ่งพิจารณายิ่งรอบรู้มากมายแต่สังเกตอย่างหนึ่งพอพิจารณาไปนานๆนะจิตเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจิตมันพยายามไปทรงจำธรรมะที่มันพิจารณาไว้แล้วนี่คิดว่าจำเอาไว้นะหรือว่าหนึ่งจะได้ใช้เนี่ยเป็นความโง่นะจำเอาไว้เนี่ยเป็นภาระไม่ใช่จำไว้วันหนึ่งจะได้ใช้หรอกเพราะเวลาที่จะต้องใช้นะธรรมะจะต้องผุดขึ้นสดๆร้อนๆไปเอาธรรมะของเก่าที่จำมาเนี่ยสู้กิเลสไม่ได้กิเลสมันเป็นของสดๆร้อนๆธรรมะก็ต้องสดร้อนๆสดๆร้อนๆเหมือนกันถึงจะสู้กันไหวนี่เราไปพิจารณาธรรมะแล้วเล็กคอร์ดไว้จดไว้นะพอสภาวะอย่างนี้เกิดแล้วไปพลิกหนังสือดูเฮ้ยเราเคยจดนะอันนี้เราเคยไม่ได้กินหรอกแต่บอกให้อย่างหนึ่งนะสภาวะธรรมเนี่ยบางทีมันเกิดมาเนี่ยแล้วเรารู้ทันมันแล้วนะเราวางเราละมันได้แล้วนะ
และสภาวะตัวนั้นมันไปซ่อนอยู่หลายปีก็มีนะบางตัวซ่อนเป็นปีบางตัวซ่อนหลายเดือนแล้วมันก็จะกลับมาใหม่ตอนที่มันกลับมาใหม่เรานึกไม่ออกหรอกว่าเราเคยผ่านให้ตัวนี้มาแล้วนะเราก็ต้องดูมันอีกค้นคว้าพิจารณาลงไปอีกนะสุดท้ายเฮ้ยไอ้นี่ของเก่าแล้วตรงที่เฮ้ยไอ้นี่ของเก่าคือตรงที่ชนะมันแล้วนะเพราะงั้นในความรู้ที่จดจำเอาไว้เนี่ยเอามาสู้กิเลสไม่ได้นะกิเลสเป็นของสดร้อนๆนะมันเกิดขึ้นสดร้อนๆปัญญาสติสมาธิปัญญาก็ต้องสดร้อนๆจะเอาปัญญาของเก่ามาสู้เนี่ยสู้ไม่ได้เพราะอย่างถ้าเราเรียนปริยัติเยอะๆเนี่ยเวลาเจอสภาวะนะไปไม่ถูกหรอกนะงงนะงั้นธรรมะนะไม่เรียนแล้วก็เกิดรู้อะไรขึ้นมารู้แล้ววางไม่ใช่รู้แล้วเก็บเราภาวนาเพื่อวางไม่ใช่ภาวนาเพื่อเก็บเอาไว้พอกไปเรื่อยตอนที่หลวงพ่อทำผิดตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะปัญญาเกิดเนี่ยโหจำไว้แล้วธรรมะแต่ละหมวดเนี่ยเรารู้เลยมันลิงก์กันได้หมดเลยมันลิงก์กันได้หมดเลยแต่มันลิงก์ด้วยอะไรวะไอ้ตัวนี้ยังดูไม่ออกนะตอนหลังถึงดูออกมันลิงก์กันได้ด้วยอริยสัจธรรมะทั้งหมดรวมอยู่ในอริยสัจสี่นี่เองนะตอนนั้นไม่เข้าใจรู้แต่ว่าหมวดนี้โยงข้อนี้โยงกับข้อนี้ย่อนี้เกี่ยวข้องกันได้หมดเลยนะแต่มันไม่ทะลุปลุกโปร่งถ้าทะลุปลุกโปร่งเราจะรู้เลยธรรมะทั้งหมดนะรวมลงในอริยสัจสี่ที่เล่าให้ฟังนะก็จะรู้ว่าธรรมะเนี่ยมันกว้างขวางเหมือนมหาสมุทรเลยแต่เราไม่จำเป็นแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเรียนรู้แบบนี้คนที่จะเรียนรู้แบบนี้ส่วนใหญ่คือพวกเดินพุทธภูมินะพวกมาทางพุทธภูมิหรือทางพระปัจเจกหรือเป็นพุทธภูมิที่ลาแล้วแต่วาสนาเดิมนะมันยังอยู่งั้นเวลาปฏิบัตินะมันจะพิจารณาอะไรกว้างขวางมากมายพวกที่เดินพุทธภูมิแล้วลาเนี่ยมันจะมีภารกิจอันหนึ่งที่ติดตัวมานะคือการใช้หนี้ตอนไปเดินพุทธภูมินะไปชวนคนเขาเดินด้วยกันเยอะแยะเลยถึงวันนี้จะทิ้งแล้วไม่เอาแล้วมันมีภาระมีหนี้สินนะจะต้องช่วยพรรคพวกที่เดินตามกันมาเนี่ยเฮ้ยมาเปลี่ยนทางเดินด้วยกันเถอะบางคนก็เปลี่ยนบางคนก็ไม่เปลี่ยนนะเป็นอิสระของแต่ละคนงั้นพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะออกมาสอนองค์ที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะคือหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นนะเดินพุทธภูมินะมุ่งไปความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเสร็จแล้วท่านลาพุทธภูมิท่านต้องทำงานมากนะสอนลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระทั้งฆราวาสนะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยแล้วปัญญาท่านแตกฉานมากกว่าพระทั่วๆไปเพราะท่านเดินมาอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นเส้นที่ต้องรอบรู้มากมายแต่ถ้าเราไม่ได้เดินมาอย่างนั้นนะเอาง่ายๆหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกแค่นี้มันก็จบได้แล้วหายใจไปก็เห็นนะร่างกายที่หายใจมันถูกรู้ไม่ใช่เราจิตที่เป็นคนรู้มันก็ไม่ใช่เรานะเดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็หลงอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้อย่างนี้นะของง่ายๆมีก็เดินไปง่ายๆแหละปลอดภัยดีถ้าเดินพิสดารก็ลำบากหน่อยนะยิ่งถ้าไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์นะเพี้ยนเอาง่ายๆเลยนะยุคนี้สมาธิมันสั้นนะเพราะงั้นจะหาสภาวะที่ว่าจิตมันทรงสมาธิขึ้นมาแล้วมันเข้าไปแยกธาตุสี่อะไรอย่างเงี้ยหายากนะไม่ค่อยมีคนเล่นได้หรอกวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ฟังนะฟังแล้วจิตใจฮึกเหิมก็ดีแล้วนะแต่ฮึกเหิมแล้วอย่าฟุ้งซ่านฮึกเหิมจิตมีแรงแล้วดูลงมาในกายร่างกายถูกรู้ความรู้สึกนึกคิดถูกรู้นะค่อยรู้อย่างนี้เรื่อยๆไปต่อไปก็จิตก็ถูกรู้เบอร์หนึ่งใช้ได้ดีแล้วล่ะเอาเบอร์หนึ่งทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมวันละ30 นาทีและมีพุทโธเป็นเครื่องอยู่พักหลังภาวนาในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น
มีความเด็ดเดี่ยวในการภาวนามากขึ้นตั้งใจแล้วว่าชีวิตนี้จะมีงานภาวนาเป็นงานหลักขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะเพื่อให้เจริญในธรรมด้วยครับก็ภาวนาไปนะทำถูกแล้วละทำได้ดีแล้วอดทนอย่าขี้เกียจก็แล้วกันนะอย่าให้มันเบื่อแล้วขี้เกียจทำนะเพราะมันจะเห็นอะไรที่ซ้ำๆไปเรื่อยๆเบอร์หนึ่งภาวนาได้ดีนะเดินมาตรงทางแล้วจิตตั้งมั่นขันแยกสภาวะทั้งหลายผ่านมาก็ผ่านไปทำถูกแล้วล่ะไม่ต้องรีบหรอกเบอร์สองภาวนาเห็นเกิดดับเห็นทุกข์ความตายเสื่อมสลายสลดสังเวชขณะรีบร้อนจะกวาดลานวัดจิตรู้ชัดขึ้นมาว่าจิตเห็นจิตเป็นอนัตตาและเข้าใจตามมาว่าจิตใจบังคับไม่ได้มาเร่งภาวนารู้สึกว่าไม่มีเราในใครไม่มีใครในเราแล้วเกิดแสงสว่างเรืองๆเต็มกลางอกบอกความรู้มีไม่มากน้อยนิดจริงๆกราบขอคำแนะนำค่ะตัวเรายังอยู่ไหมดูให้ดีนะดูให้ดีนะยังมีปัญญามันล้ำนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจริญปัญญาเนี้ยถึงจุดหนึ่งแบ่งเวลาไว้เลยทำความสงบเฉยๆไม่เดินปัญญาเนี่ยปัญญามันจะล้ำไปมันจะดูทุกอย่างนะเป็นไตรลักษณ์หมดเลยดูโน่นดูนี่เป็นไตรลักษณ์หมดเลยเลยคิดว่าตัวเราไม่มีนะสมาธิจำเป็นนะมันถึงจะเห็นความจริงได้ท่องแท้ลึกซึ้งความเป็นเรายังอยู่นะนี่พูดกันตรงไปตรงมาเลยทำความสงบเพิ่มขึ้นปัญญามันล้ำไปเบอร์สามเนี่ยที่บอกให้ตรงๆได้นะถ้ามาอยู่ต่อหน้าไม่กล้าบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวโดดตบเรานะนี่อยู่ในจอทำอะไรเราไม่ได้บอกตรงๆอ้าวเบอร์สามในรูปแบบดูร่างกายหายใจระหว่างวันดูร่างกายและจิตใจทำงานมีหลงเพลินกับการทำงานบางครั้งดูไม่ทันบางครั้งก็เห็นมากจนรู้สึกว่าเพ่งเคยเห็นโทสะรุนแรงเกิดพอดูไปก็เห็นมันดับแบบไม่มีเหลือเชื้ออยู่เลยช่วงนั้นมองไม่เห็นว่าตัวเองสงสัยประเมินตัวเองว่ารู้สึกตัวมากขึ้นขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะด้วยค่ะประเมินถูกแล้วนะแต่อย่าใจร้อนนะรู้สึกไปมันใจร้อนไปมันจะเอาเร็วๆใจเย็นๆชิวๆนะไม่รีบร้อนแต่ว่าไม่ขี้เกียจดูสม่ำเสมอไปนะใช้ได้ไปทำต่อมันรีบไปหน่อยมันอยากได้เร็วๆนะเบอร์สี่แป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งตรงนี้เพ่งนะไปรวบจิตเข้ามาแล้วรู้สึกไหมเบอร์หนึ่งดึงเข้ามาอย่างนี้อย่าไปดึงมันเข้ามาหายใจแรงๆแล้วพ่นลมออกทางปากเลยไม่เหมือนกันดูออกไหมจิตใจแตกต่างนะเห็นความต่างยังไม่ชัดมันยังมีเพ่งอยู่นิดนึงนะดูออกไหมตรงที่มันยังเพ่งอยู่นิดนึงตรงที่มันจงใจเพ่งนะมันจะมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงนะถ้าเมื่อไหร่มีน้ำหนักนะแสดงว่าจงใจแล้วตรงนี้ยังไม่ใช่การรู้ที่แท้จริงแต่มันเจือด้วยความโลภแล้วเมื่อเรารู้สภาวะนะอย่าไปบังคับจิตรวบเข้ามามันจะอึดอัดเบอร์อะไรเบอร์สี่เบอร์สี่ก่อนนอนสวดมนต์และตามรู้ลมหายใจระหว่างภาวนาหลงออกไปข้างนอกบ้างพอมีสติก็กลับมาตามรู้ลมเห็นว่าแม้แต่ลมหายใจก็ไม่เที่ยงหายใจเข้าอย่างเดียวทนไม่ได้ต้องหายใจออก
ทุกวันเวลาเดินหรือขึ้นลงบันไดในแต่ละก้าวจิตจะนับขึ้นมาเองว่าซ้ายรู้ขวารู้ เวลาแปลงฟันรู้สึกตลกเห็นมือหนึ่งกำลังแปลงเห็นกายยืนดูคนที่แปลงขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะสตินะพอดีจงใจมากสติมันก็จ้องสติแรงไปนะในตำราเขาบอกสติยิ่งมากยิ่งดีสติมีบ่อยยิ่งดีแต่ถ้าเราใช้กำลังสติแล้วไปจ้องไม่ให้คลาดสายตานะใจมันจะตึงเครียดนะให้มันผ่อนคลายกว่านี้หน่อยนะสติที่ตั้งแรงไปนะมันยังอยู่ในวิปัสสนูตัวหนึ่งนะชื่ออะไรปักขาหะหรืออะไรจำไม่ได้มันตั้งไว้แรงเลยนะตั้งคลิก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 รู้สึกนะแรงไปของเบอร์สี่แรงไปนะผ่อนคลายมากกว่านี้ให้กายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้ตามธรรมดาไม่ต้องรู้ละเอียดถึงขนาดเคลื่อนคลิกคลิกคลิกอย่างนั้นนะมันเครียดไปรู้สบายนะถ้าเราเร้าความรู้สึกตัวมากไปนะใจมันจะเครียดนะหลวงพ่อเคยเร้าความรู้สึกตัวสมัยที่ภาวนานะแล้วพอลืมตามองเห็นอากาศข้างหน้าเนี่ยเป็นเม็ดเลยทำได้ไหมเบอร์สี่ลองมองปุ๊บเนี่ยเห็นมันเป็นจุดมากไปไม่ใช่ดีนะงั้นสติเนี่ยถ้าตั้งแรงเกินไปไม่ดีหรอกสติที่ดีคือสติที่เกิดบ่อยๆที่อภิธรรมบอกยิ่งมากยิ่งดีหมายถึงเกิดบ่อยยิ่งบ่อยยิ่งดีแต่ไม่ใช่ตั้งไว้จนเคร่งเครียดสบายกว่านี้นะเครียดไปเบอร์ห้านั่งสมาธิวันละ 20-30 นาทีเคยทำผิดติดกสิณลมแต่แก้โดยรู้ร่างกายหายใจแทนเวลาฟุ้งซ่านจะบริกรรมพุทโธช่วยระหว่างวันดูร่างกายเคลื่อนไหวสลับกับจิตมีโทสะมากเมตตาน้อยเห็นความรู้สึกต่างๆไหวๆที่กลางอกบ่อยวันหนึ่งไปนวดถูกจับแขนยกขึ้นเห็นแขนเป็นท่อนเน่าๆหลุดออกไปที่ฝึกอยู่ถูกไหมครับถูกนะแต่กำลังของสมาธิขณะเนี้ยนะตอนเนี้ยนะสมาธิไม่พอนะรู้สึกไหมใจมันฟุ้งอยู่ปกติไม่ได้เป็นเหมือนตอนนี้นะถ้าไม่เหมือนตอนนี้ใช้ได้ถ้าเหมือนตอนนี้ฟุ้งไปลองหายใจให้หลวงพ่อดูสิหายใจอย่าบังคับจิตหายใจเฉยๆหายใจด้วยจิตธรรมดาช่วงไหนที่เรากำลังเราไม่พอนะเรากลับมาทำสมถะนะอย่าเดินปัญญารวดไปไม่ดีนะที่ฝึกอยู่นะถูกแล้วล่ะแต่ตอนนี้สมาธิมันตกไปนิดนึงก็ทำสมถะให้มาจิตมีกำลังมันก็แยกธาตุแยกขันธ์ต่อไปดูกายดูใจทำงานไปนะดีแล้วล่ะแต่ต้องสังเกตนะขณะนี้ควรทำสมถะก็ทำขณะนี้ควรเจริญปัญญาก็ทำนะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าธรรมะที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งคือสมถะและวิปัสสนามีปัญญาแยกแยะได้ตอนนี้ควรจะทำอะไรนั่นเรียกว่าสัมปชัญญะเบอร์หกฝึกตามแนวทางหลวงพ่อทุกวันทำในรูปแบบเช้าและเย็นนั่งสมาธิ30 นาทีสวดมนต์ 10-20 นาทีฝึกพิจารณารู้ลมหายใจเข้าออกและพุทโธนับ 1-10จิตชอบฟุ้งซ่านตามรู้ความฟุ้งซ่านช้าบ้างไวบ้างรู้คิดรู้หลงทำงานใช้ความคิดตลอดเวลาที่ทำมาถูกต้องไหมครับถูกนะทำมาได้ดีอยู่แต่ขณะนี้เราบังคับจิตรู้สึกไหมเราไปบังคับมันแล้วจะให้รู้สึกตัวไม่ให้เผลอต่อหน้าหลวงพ่ออย่าไปบังคับมันเผลอก็เผลอแล้วรู้เอา
ผ่อนคลายกว่านี้หน่อยนะนี่ตึงไปรู้สึกไหมจิตตรงนี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่จิตปกติของเราจิตปกติเป็นยังไงจิตปกติก็คือจิตสมัยที่เรายังไม่ได้ภาวนาจิตที่ปกติเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายทำงานของมันไปได้เรื่อยๆพอเรามาลงมือปฏิบัติเราก็เข้ามาควบคุมจิตเบอร์ 6ตรงนี้มันยังควบคุมจิตอยู่นะปล่อยมันพอสังเกตออกไหมว่าตอนนี้มันไม่ธรรมดามันบังคับจิตอยู่นิดนึงอย่าไปบังคับให้มันนิ่งนะถ้านิ่งก็นิ่งของมันเองตรงนี้ดีกว่าตะกี้ละรู้สึกไหมใจมันโปร่งขึ้นเนี่ยตรงนี้ไม่ดีไม่ต้องพยายามเข้าไปสังเกตไหมมันโปร่งยังไงอะไรเงี้ยนะถอยออกมาลืมตารู้สึกตัวกระดุกกระดิกนะใช้ความเคลื่อนไหวไว้เพราะถ้านั่งปุ๊บเดี๋ยวมันจะเข้าที่มันเคยชินเคลื่อนไหวหน้าร้อนอย่างนี้หาพัดไม่อันเลยนะพัดเคลื่อนไหวรู้สึกไปเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้เนี่ยนั่งพัดไปทำให้ดูนั่งพัดสบายๆคนนึกว่าแหมนี่ติดความสุขเปล่านี่เจริญสติอยู่นะร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกของเบอร์ 6มันเป็นอย่างนี้เรากลัวจิตมันจะไหลลงไปนะเราก็ดันมันขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าไปดันมันนะรู้ธรรมดาเบอร์ 6ลองดูพิจารณาลงไปในร่างกายสิดูผมขนเล็บฟันหนังย้ายจิตไปตามอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายนะเอาจิตไปไว้ที่ผมย้ายมาที่หูซ้ายหูขวาอะไรเงี้ยย้ายมาที่จมูกย้ายไปที่นิ้วมือนิ้วเท้าอะไรนะให้จิตมันเคลื่อนไปนะแล้วมีสติตามรู้ตอนนี้จิตไปอยู่ที่หูแล้วรู้ทันจิตไปอยู่ที่หัวแม่โป้งแล้วรู้ทันไล่อย่างนี้เรื่อยๆนะซ้อมไปต่อไปจิตมันไปทำอะไรเราก็จะเห็นนะไม่งั้นมันจะไปติดนิ่งๆเฉยๆไว้รู้สึกไหมตรงนี้จิตมันเคลื่อนออกมาทำงานเบอร์ 6ดูออกไหมต้องอย่างนี้นะเอาไปค้างกลางอากาศดันเอาไว้เฉยๆเสียเวลานะเบอร์ 7เบอร์ 7ภาวนาพุทโธแล้วเฝ้าดูลมหายใจในชีวิตประจำวันและในการทำงานรับรู้อารมณ์ที่เคลื่อนไหวพอรับรู้แล้วก็ดับหายไปทุกวันจะระลึกถึงความตายและธาตุกรรมฐาน 4สวดมนต์และนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวันบางครั้งเห็นภาพเหตุการณ์ที่ตามรู้ตามดูไปแล้วหายไปเห็นอะไรนะเห็นภาพเหตุการณ์ที่ตามรู้แล้วมันดับหายไปขอหลวงพ่อชี้แนะสิ่งที่ควรแก้ไขปรับปรุงค่ะทำอีกนะทำมันได้ดีแล้วล่ะตามรู้ตามดูกายดูใจของเราไปเรื่อยๆนะส่วนภาพที่เกิดในความคิดไม่ต้องไปสนใจมันมีภาพอะไรเกิดขึ้นในความคิดใจเราชอบรู้ว่าชอบใจเราสงสัยว่านี่เป็นภาพอะไรรู้ว่าสงสัยเอาที่จิตนะไม่เอาที่ภาพนะที่ภาพจิตมันสร้างขึ้นมาอะไรมันเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะแต่ว่าพอเกิดภาพอย่างนี้แล้วจิตเราเป็นยังไงเรารู้ตรงนี้เบอร์ 7ทำได้ดีนะขยันดีทำกรรมฐานไม่ต้องทำมากชนิดหรอกทำให้มันเด่นเดียวลงไปไม่ต้องหลายอย่างเดี๋ยววุ่นวายคนสุดท้ายเบอร์ 8เบอร์ 7ดีนะใช้ได้นะเบอร์ 7ไปทำอีกเบอร์ 8เบอร์ 8ทำสมาธิด้วยการสวดมนต์วันละ20นาทีชีวิตประจำวันทำโยคะแบบรู้สึกตัวมีสมาธิตลอดเวลาประมาณวันละ1ชั่วโมงและใช้การภาวนาด้วยการดูกายและดูจิตบ่อยเท่าที่จะรู้สึกตัวได้ปัจจุบันรู้สึกมีความสุขมากห่างทุกข์มากขึ้นและมีทุกข์บ้างเวลามีสิ่งกระทบ
แต่ทุกข์ก็อยู่ไม่นาน อืม ไม่แน่ใจว่ามาถูกทางหรือไม่คะ ถูกนะ แต่เราต่อยอดนิดนึงเวลาจิตเรามีความสุขอ่ะแล้วเราพอใจในความสุขอ่ะให้รู้ทันด้วยนะ มีความทุกข์เราไม่ชอบเรารู้ทันความทุกข์หายไปใจเราตอนนี้ใจเรามีความสุขเยอะเราก็ต้องให้เห็นอีกนะความสุขเนี่ยมันก็เข้ามาย้อมใจเราได้ให้เราดูไปเราชอบรู้ว่าชอบความสุขอ่ะต่อไปเราจะเป็นกลางทั้งความสุขทั้งความทุกข์นะเราก็จะก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งตอนนี้เก่งแล้วเรื่องทุกข์แล้ววางมันไปได้เยอะแล้วก็มาเจอเรื่องสุขด่านสุขนี่ยากกว่าด่านทุกข์เพราะทุกข์นั้นเราก็อยากวางอยู่แล้วล่ะแต่สุขไม่มีใครอยากวางนะให้รู้ทันจิตที่พอใจในความสุขความสงบที่เกิดขึ้นนะรู้ทันความพอใจในความสุขความสงบที่เกิดขึ้นใครรู้อย่างนี้เลยรู้ทันไปนะเบอร์หนึ่งอย่าให้มันท้อแท้ใจนะเข้มแข็งไว้วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเบอร์สองอย่าโทษทูนะไปทำอีกใจเราฟุ้งในธรรมะเชิญกลับบ้าน